อนเทนต์นั่งรถไม่รู้อ่ะมันจะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรปิ่นเกล้ามั้งค่ะมาทางนี้จริงโดดออกมาสิโดดออกไปได้ไงก็ไม่แต่งเพื่อนนะแต่งเพื่อนนะ1 2 3แล้วเราก็เลือกข้อสีแต่ว่าลงแต่ว่าสวยเคยไปตู้แถวสยามอ่ะมันจะมีจุ๊บสวยมากแล้วดาวน์โหลดยังไงอ๋อเห็นดีโอลิฟยังแล้วของสักทีจ้าไปให้อาหารปลานะคะแบบที่ต่างประเทศปะมึงได้มาแล้วไอ้เหี้ยมีปลาด้วย โอ้ หัวโขกกันนึง โอ้ยยุงกัดอ๋อเสียบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย1 2 3ยากคือเราสั่งแบบสั่งเบอร์มา เรือมิวอีกคืออะไรอ่ะเที่ยงข้าวว่างกินด้วยกันครับว่างเที่ยเลยค่ะครอบครัวเลยชนอ่ะ1 2 เผ็ดบัวกูปรับน้ำหวานกูดีกว่าว่านั่นแหละโอเคป่ะไอ้เนี้ยแบบแต่โอ้อ่ะกูไม่ได้เจอนานมากเลย มาหาบ้านดี เกมอ่ะ สวยว่ะกูเราตัดวอล์กนะ ไอ้นั่นน่ะ ดูดีดูใจ สภาพเป็นไง อยู่หลังกล้องนั้น1 2 3เป็นไงบ้าง กูบีมแต่เรียนคนวิทยา ไอบียังไม่จบเลยกูเช็ดแม่งออกให้หมดเลยไม่ไหนน่าจริงแอลกอฮอล์ด้วย ถ่ายซ้อนถ่ายบี ใช่ เทปะมึงไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน1 2 3ให้ดูก่อนเฮ้ย นี่มือสวย สวยมากเลยส ส ว วย ย สวยสวยโอเคไม่อยากวิ่งมาให้อ่ะ วิ่งได้ปะหรือจะวิ่งมาหากัน อยู่ด้วยกันก่อนแล้วค่อยออก อ๋อ แล้วก็เดินออกไปเหรอ ใช่1 2 3 อ้าว เฮ้ย อันนี้มันเอง คลิป เดี๋ยวนั้นมองกล้องเร็วโดนัทยิ้มเร็ว โดนัทยิ้มเร็ว โดนัทยิ้ม
ต้องตื่นทำอะไรวะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ค่อยนอนต่อก็ได้ไงต่อพอกูนานอะ Then there's the second kind of emergency, the kind you never want to have, the kind that comes without warning. แต่ของกูมันสนิมกินไอ้เอี้ยวดำมากไอ้เหี้ย ก็คือเคสเหมือนกันแบบ โอ้ยกูเลย มึงเล่นโทรศัพท์ไปด้วยใช่ไหมเมย์แล้วมึงอ่ะก็ขำแต่ว่าเสียงพูดที่ข้างนอกเธอเลยปะยี่ตึงแล้วเนียนการที่เราลงรอให้ครบปีเพื่อเจอเขาอีกรอบนึงอ่ะ มุมนี้สวยมากเอาละมันเป็นไฟม่วงๆเพราะว่ามันสีม่วงก็มีไฟเกิด เดี๋ยวตั้งทำอะไรก็ได้ เช็ดผลพวงของการแต่งไปเลย2 ชั่วโมงอุ้ยตายละสมาชิกใหม่เขามองกล้องหนูด้วยเขามองกล้องหนูด้วยตายละคนหน้าเป็นไรเฮ้ยมึงกระบะถอดเราเลยมาแล้วอ่ะโอ้ยมึง เชี่ยเราช้าไปทางนึง ได้ว่ะอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่าน ถอยหลังชนแม่งแล้วไม่ไรสัตว์ ตัวกระปิกเลยกำลังยืนรอบันเด็ดถ่ายรูปอยู่นะคะแย่มากคนเยอะอินเสิร์ตตัวเองลงไปได้ปะอินเสิร์ตน้ำขิงเข้าไปยืน กินไก่ใส่บ้านมาหาสิเสียงแบบนี้กันแม่จ๋า ติ๊กต็อกแล้วพี่ดำทำไงเนี่ยขอบคุณนะคะคนสวยครับ จนได้ไอ้บ๊ายบาย เกิดจากกันเหรอใช่ก็แบบทำคล้ายๆเดิมแต่ว่า หัวกูดรอปเลยอยู่กับมึงอ่ะ ทำมานานยังไงเนี่ยเพิ่งทำ2 วีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเหรอ2 วี2 ปีอันบ็อกของหนึ่ง นี่น้องยังใส่อะไรใส่แอร์พอร์ตนะ ได้เนาะ ใส่แอร์พอร์ตได้เลย ลูกนี่ทอนผมชมพูกระเป๋าม่วงน่ารัก
ใจนะคะ พอใจค่ะ โอ้ข้างหลังมีอะไรปะเฮ้ย มีข้อความด้วยอุ้ยอันนี้เมน คนนี้ชื่ออะไรคะ อันนี้ชื่อโฮชิค่ะ โอ้ดูลายมือน่าเอ็นดูไหม นี่ก็เมนค่ะ อันนี้ชื่อซึงกวานนะคะ